คะแนนนับ2คะแนนฟาวล์บุคคลการฟาวล์เจตนาการฟาวล์เสียสิทธิ์การแข่งขันยกเลิกคะแนนให้เวลานอกการฟาวล์คู่เปลี่ยนตัวผู้เล่นพาลูกบอลเคลื่อนที่ลูกกระโดดผู้เล่นเข้าเขตป้องกันตะกร้าการชนลงโทษด้วยการโยนโทษแสดงหมายเลขผู้กระทำผิดการผลักหรือชนใช้มือผิดกติกาการดึงหรือจับทำผิดระเบียบ3 วินาที